เทวดาฝากไว้บุญถวายน้ำหิ้งพระทุกวันได้อานิสงส์สิบอย่างนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินจากคุณตาคุณยายหรือคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้านการถวายน้ำหิ้งพระอย่าให้ขาดอย่าให้แห้งเด็ดขาดเพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระดังที่กล่าวมานี้มีความเชื่อว่าจะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำที่ถวายนั่นเองการถวายน้ำหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวันเพราะจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่นเปรียบเหมือนน้ำที่เราถวายน้ำดื่มที่ควรนำมาถวายควรเป็นน้ำจากขวดที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่มีการดื่มมาก่อนหรือน้ำสะอาดจากกอกน้ำที่กรองมาภาชนะที่ใส่ต้องเป็นแก้วที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนและเมื่อใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งก็ควรล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเติมน้ำใหม่ในทุกวันน้ำเก่าถวายเสร็จดื่มได้ไหมน้ำเก่าถวายเสร็จแล้วควรลาไม่ควรดื่มนำไปรดน้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำอานิสงส์ของการถวายน้ำชีวิตจะทำอะไรได้ง่ายคล่องแคล่วเหมือนดั่งสายน้ำมีชื่อเสียงมีความสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากความกระหายมีอายุยืนผิวพรรณผ่องใสมีพละกำลังมีปัญญามากและมีความสุขอย่างไรก็ตามหากสะดวกควรเปลี่ยนน้ำที่ถวายทุกเช้าเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองทุกวันแต่ถ้าไม่สะดวกจะเปลี่ยนสัปดาห์ละครั้งก็ได้และที่สำคัญไม่ควรปล่อยให้น้ำแห้งเหือดหมดแก้วเทวดาฝากไว้บุญถวายน้ำหิ้งพระทุกวันได้อานิสงส์สิบอย่างนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินจากคุณตาคุณยายหรือคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้านการถวายน้ำหิ้งพระอย่าให้ขาดอย่าให้แห้งเด็ดขาดเพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระดังที่กล่าวมานี้มีความเชื่อว่าจะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำที่ถวายนั่นเองการถวายน้ำหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวันเพราะจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่นเปรียบเหมือนน้ำที่เราถวายน้ำดื่มที่ควรนำมาถวายควรเป็นน้ำจากขวดที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่มีการดื่มมาก่อนหรือน้ำสะอาดจากกอกน้ำที่กรองมาภาชนะที่ใส่ต้องเป็นแก้วที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนและเมื่อใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งก็ควรล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเติมน้ำใหม่ในทุกวันน้ำเก่าถวายเสร็จดื่มได้ไหมน้ำเก่าถวายเสร็จแล้วควรลาไม่ควรดื่มนำไปรดน้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำอานิสงส์ของการถวายน้ำชีวิตจะทำอะไรได้ง่ายคล่องแคล่วเหมือนดั่งสายน้ำมีชื่อเสียงมีความสะอาดบริสุทธิ์ปราศจากความกระหายมีอายุยืนผิวพรรณผ่องใสมีพละกำลังมีปัญญามากและมีความสุขอย่างไรก็ตามหากสะดวกควรเปลี่ยนน้ำที่ถวายทุกเช้าเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเองทุกวันแต่ถ้าไม่สะดวกจะเปลี่ยนสัปดาห์ละครั้งก็ได้และที่สำคัญไม่ควรปล่อยให้น้ำแห้งเหือดหมดแก้ว